สวัสดีค่ะอังค่ะแป้งค่ะวันนี้นะคะเราสองคนอยู่ในรายการ ยูน่าบัดดี้ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่พัทยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนสำเนียงมันยุดยาปะอันนั้นอะ เอาเหรอ ขอพี่ยังตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่พัทยาค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนจะมาตามหาบัดดี้ที่ใช้รถไฟฟ้าอยู่ด้ากันค่ะว่าแต่พี่ยังวันนี้เรามาทำอะไรกันที่พัทยาอยากรู้ใช่ปะใช่รถมารับแล้วจ้านี่ไงอยู่ด้าเปล่างั้นไปกันเลยดีกว่าไปเลยค่ะพัทยาค่ะพี่ยังวันนี้เราจะมาฝึกคาราเต้กันใช่ปะไม่ใช่แล้วพี่แป้งวันนี้นะคะเขาบอกว่าที่เนี่ยดังเรื่องมวยไทยใช่ค่ะที่นี่เป็นสปอร์ตคลับแอนด์โฮเทลแห่งแรกในประเทศไทยเลยค่ะอยากรู้จักหรือยังไปแล้วนะไปกันดีกว่ามาเลยสวัสดีค่ะวันนี้นะคะได้มีโอกาสนะคะมาสัมภาษณ์นะคะกับเสียบรรจงบุษราคำวงศ์ค่ะสวัสดีค่ะเสียครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะเป็นไงคะตัวจริงหล่อไหมคะหล่อเนาะนะคะวันนี้เราได้มีโอกาสค่ะมาคุยกับเสียนะคะซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าที่เนี่ยคือ Fairtex Sport Club and Hotel นะคะที่พัทยาที่หลายๆคนรู้จักดีเลยนะคะเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นสปอร์ตคลับแห่งแรกในประเทศไทยนะแล้วก็ที่สำคัญคือมีกิจกรรมแอคทิวิตี้เยอะแยะมากมายวันนี้เราจะได้มีโอกาสมาคุยกับเสี่ยว่าวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะครับผมใช่ครับผมคิดว่านะฮะค่ะผมFairtex Sport Club and Hotel คือแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับผมถามถึงสปอร์ตมีอะไรบ้างที่นี่ก็มีเกือบทุกอย่างนะครบครันเลยใช่ไหมคะแน่นอนแล้วถ้าเราเรียกตัวเองว่าเป็นสปอร์ตคลับเราก็ต้องคุริฟายนะคือสระว่ายน้ำน้อยที่สุดเราก็ต้องมีฮับโอลิมปิกไซส์นะสระว่ายน้ำเราก็มีคอร์ตเทนนิส4คอร์ตนะแล้วก็มีคอร์ตสควอตอีก2คอร์ตนะครับแล้วก็มีคอร์ตแบดมินตันอีก6คอร์ตนะครับแน่นอนเราก็ต้องมีฟิตเนสนะแล้วก็มีแอโรบิกนะมีที่ปีนเขามีห้องสควอตนะแล้วก็มีที่ตีปิงปองนะจะมีฮาล์ฟคอร์ตบาสเกตบอลนะครับแล้วก็เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะแล้วก็แน่นอนที่สุดที่ดังที่สุดดังที่สุดของที่นี่ก็คือมวยไทยใช่ไหมคะเรียกได้ว่าที่นี่มีทั้งแบบฟิตเนสสควอตโยคะนะคะแล้วก็จะเป็นพวกแบบว่าคลาสเต้นต่างๆนะคะที่เมื่อกี้เราได้เดินลงไปดูกันแล้วแล้วก็ที่สำคัญของที่นี่เลยหลายๆคนรู้จักกันดีนะคะว่าที่เนี่ยดังเรื่องแบบมวยไทยแล้วเราจะมีการแบบว่าเทรนเนอร์กันหรือว่ารวมไปถึงเนี่ยในส่วนของมาตรฐานต่างๆเรียกได้ว่าหลายๆท่านอาจจะแบบแจ้งเกิดจากที่นี่เลยมีแบบคนไหนที่แบบเรียกได้ว่าแจ้งเกิดจากที่นี่เลยไหมคะเสียพูดถึงมวยนะครับผมทำมา40 กว่าปีแล้วนะครับผมเลยบอกว่าเราคุริฟายมากเลยถึงนักเรื่องมวยแล้วเราได้ก็ดังก็เพราะทั่วโลกก็บินมานะทั่วโลกเลยทุกแขกก็บินมาเรียนจากที่นี่ไปนะอย่างวันนี้พูดถึงนักมวยที่ดังๆของเราที่ทุกคนก็ต้องรู้จักก็คือยอดแสงไกลแฟร์เทคนะยอดแสงไกลวันนี้ค่าตัวชกทีนึงก็2-3 หมื่นเหรียญ3-4 หมื่นเหรียญ US ดอลลาร์ต่อครั้งยังมีแก้วแฟร์เทคก็เป็นแชมป์ K1 ปีที่แล้วของญี่ปุ่นนะพอชกทีนึงก็12,000 เหรียญ US ดอลลาร์เหมือนกันนะพูดถึงดังที่สุดก็มี2 คนนี้ก็ยังมี5-6 คนก็กำลังไต่ขึ้นมาอยู่ส่วนพูดถึงนักเรียนก็เฉลี่ยวันนึงก็40-50 คนนะมาจากทั่วโลกเลยทุกคนทีนี้เมืองจีนก็มาฮ่องกงก็มาอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีก็ทั่วโลกแล้วกันนะมวยไทยนี่เรียกได้ว่าโด่งดังมากเลยดังที่สุดแล้วยิ่งเวลานี้ปัจจุบันนี้มวยไทยเป็นอะไรที่ฮอตมากของประเทศไทยแล้วสมัยก่อนคนไทยจะไม่หัดมวยไทยเขาถือว่ามวยไทยเป็นอะไรที่โลแอนเป็นอะไรของคนจนเขาเล่นกันแต่เดี๋ยวนี้เพราะทั่วโลกมันนิยมมาก
เลยกลายเป็นว่า ทุกคนมาเรียนที่ไทยเลย ทุกคนที่ไฮแอนนะไฮโซไฮแอนทุกคนก็ต้องเรียน ถ้าเดี๋ยวนี้ใครบอกว่าไม่รู้จักมวยไทยไม่ได้เรียนมวยไทยแล้ว ถือ ก็ ว่า เรียกว่า ผิด เฉยแล้วล้านสมัย ล้าสมัยเลยใช่ไหม ครั คะ บ แล้วก็เห็นบอกว่าแบบสถานที่ของที่เนี่ยจัดเต็มจริงๆ ครบครันมากๆเลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ยังแอบเห็นนะคะว่าบริเวณด้านล่างเนี่ยที่เขาจะมีแบบการรับส่งลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นมีการใช้รถไฟฟ้ายูด้าด้วย ในที่เนี้ยหลายๆคนอาจจะรู้ว่ารถไฟฟ้ายูด้าเนี่ยดียังไงเดี๋ยวเราจะมาถามจากตัวเสียเลยดีกว่าค่ะ คือที่นี่จุดอ่อนของที่นี่ของเราก็คือเราไม่ได้ติดชายทะเล อืม แล้วจากที่นี่ไปชายทะเลประมาณ5-10 นาที ค่ะ สมัยก่อนเราก็เอารถตู้นะหรือตอนนั้นนี่ซื้อรถกระบะค่ะ ไปส่งนะก็รู้สึกว่า เปลืองน้ำมันใช่ไหมคะ มันเปลืองน้ำมันแล้วก็ หลายๆเรีย มี กได้ว่า เสียงค่ะ นะสกปรกแล้วก็มันเป็นมลพิษ มลพิษกับพัทยา อืม เรียนรู้จากเพื่อนผมคุณติง ค่ะ รู้ว่าเขามีทำรถไฟฟ้าขายเลย7-8 ปี6-7 ปีแล้วก็เริ่มซื้อคันแรกนะเอามาลองใช้ดู ก็รู้สึกชอบมาก ประทับใจเลย นะ ใช่ไหมคะ คือพูดกันง่ายๆคันละ100,000 กว่าบาท คือภายในปี2 ปีคุณก็กำไรขึ้นมาแล้ว เพราะคุณไม่ต้องเติมน้ำมันเลย คือกลางคืนก็แค่เสียบไฟฟ้าแค่นั้นเองนะรถไม่มีเสียไม่มีจุกจิกรถนี้มันดีที่สุด รถไฟฟ้าดีที่สุดของยูด้าก็คือว่าเขามีโรงงานเองทำจากประเทศไทย นี่ ถ้าคุณเสียนะ ก็กิ้งไปทีเดียวแล้วพรุ่งนี้เขาก็มาซ่อม เซอร์วิสดีใช่ไหมคะ สมัยเก่าคือถ้าเข้ามาจากนอกแล้วมันไม่มีเซอร์วิสอันนี้เลยให้ทำให้คนกลัวอันนี้ไม่ควรกลัวแล้วเพราะยูด้าเดี๋ยวนี้ก็อยู่ประเทศไทยมันหลายปีแล้วทำแล้วก็ชำนาญมากเซอร์วิสก็100%นะผมก็เชียร์นะไม่มีเปอร์เซ็นต์นะเชียร์จริงๆมันเป็นของดี ถ้ามีอะไรดีผมก็ควรจะให้ผู้ชมทราบว่ามันเป็นรถดีนะประหยัดมากเลยนะแล้วก็เป็นมลพิษไม่มีมลพิษกับบรรยากาศของประเทศไทยเราด้วย โอ้ถ้าเสียการันตีขนาดนี้นี่ของเขาดีจริงใช่ไหมคะ ครับผม นี่เมื่อกี้นะคะได้บอกไปแล้วนะคะว่ารถไฟฟ้ายูด้าเนี่ยเรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะคะรักมลพิษรักสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกว่าที่เนี่ยค่ะมีเป็นแบบว่าค่ายมวยอยู่ด้านล่าง ครับ วันเนี้ยคือมาถึงที่เนี่ยไม่ได้แล้วถ้าไม่ต่อยมวยคือถือว่าผิดละอาจจะกลายเป็นคนเชยในทันที ใช่ อย่างนี้ ใช่ ถ้าอังจะขออนุญาตขอเทรนเนอร์สักคนหนึ่งให้เทรนให้กับอังหน่อยได้ไหมคะเสีย ได้เลยไม่มีปัญหาเลยสบายเลย โอ้โห เดี๋ยว น่า จัด รัก ให้ แบบ เดี๋ยว นี้ จัดให้ จัดให้เลยใช่ไหมคะวันนี้นะคะต้องเรียกได้ว่านะคะขอบพระคุณนะคะกั ครับ บ เสีย ครั มาก บ ๆค่ะ ยินดี วัน ครั นี้ บ นะคะได้ ยินดี มี ครับ โอกาสมาสัมภาษณ์นะคะกันแบบใกล้ๆแบบนี้นะคะรวมไปถึงเสียได้มีโอกาสมาแนะนำกับกิจกรรมต่างๆนะคะที่วันนี้เนี่ย Fairtech Sport Club นะคะต้อนรับทุกท่านได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้นะคะก็ยังได้มาคุยกันแบบใกล้ชิดแบบนี้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณเสียมากๆ ครับ ค่ะ ยินดีนะครับ ขอบคุณ ครับ ค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ค่ะพี่ยางเราไปเดินดูกิจกรรมรอบๆที่นี่กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรให้เราทำกันบ้าง โอ้ยจะบอกว่ากิจกรรมที่นี่แน่นนะจ๊ะ โอ้โห ไม่ใช่แบบตกปลาดูหนังฟังเพลงไม่ใช่นะ อ้าวแล้วมีอะไรพี่ยา ที่เนี่ย อธิบา มี หน่อย ทั้งแบบฟิตเนส สควอตโยคะเวทีมวยมาตรฐาน แล้วก็ไม่ตะกี้ที่เราเห็นอะแฟร์เทคพาร์ทเห็นป่ะ ที่เมื่อกี้ไปต่อยกันมา ปุ๊บ ที่เปียกเนี่ยอะไรอะอะไรเปียก จักรแล้เปียกเอากระดาษทิชชู่ซับหน่อย ไหน มา ๆ โอ้ โอ้ โห โหและยังไม่หมดเพียงเท่านี้พี่อางที่นี่ยังมีหน้าผาจำลองที่สูงที่สุดในไทยแห่งแรกอีกด้วยอะพี่อาง ไปลองปีนยัง ไม่ใช่ ไปลองแล้วนะ นี่หนูไม่ได้ลองพี่อางอะลองเป็นไงบ้างไหน เฮ้ย ดูดิโอ้โห เฟิร์มปะอะไรอะอะไร อะไรเฟิร์ม เฟิร์ม กล้ามค่ะ เอา พี่ เหรอ อางโอ้โหและที่นี่ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีสนามฟุตซอลสนามบาสแล้วก็มีโซนร้านอาหารและที่สำคัญร้านของฝากที่ต้องซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านพี่อางซื้อฝากใครมะซื้อฝากใครมะ เดี๋ยวนะคิดก่อนดีกี่คนดีนะ เอ้ยเยอะอีก
เยอะนะฝากใครพูดเดี๋ยวก่อนได้ไหมอ่ะคิดไม่ถูกเลยอ่ะเยอะจัดอ่ะพี่แป้งเนี่ยจะบอกว่าข้างๆเนี่ยนะที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีเป็นแบบสระว่ายน้ำ ค่ะ สนามแบดสนามเทนนิสอีกด้วย โอ้ยสระว่ายน้ำเราเดี๋ยวตอนนี้เรามาว่ายน้ำกันมาใส่ เอาเลย ทู ไหม พีทเดินแบบว่าเล่นน้ำ สวยๆนะ สวยๆและที่สำคัญที่นี่งานเดินแล้วรู้สึกว่าอากาศมันบรรยากาศมันแบบเป็นไงบ้าง อากาศสดชื่นสบายแบบร่มรื่นอะไรเงี้ยใครที่แบบว่าแบบอยากจะมาพักผ่อนอยากจะแบบมารีแลกซ์อะไรเงี้ย มายืนเต้นตรงนี้ได้ปะยืนมานอนตรงนี้ได้ ก็แล้ว ปะ แต่ อากาศมันเย็นสบายมากเลยอะพี่ยังชอบอ่ะเดินแล้วแบบโอ้โหผิวอ่ะพูดเลยบรรยากาศรอบๆก็ดี ได้สุขภาพดีเนาะ ใช่ และที่สำคัญที่นี่เขายังใช้รถยูด้าพลังงานไฟฟ้าอีกต่างหากพี่อ่างที่ปราศจากมลพิษอ่ะโอ้โห ไม่มีเสียงรบกวนไม่มีกลิ่นด้วยแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมนะพี่แป้ง ค่ะ ใช่พี่อ่างเมื่อกี้ที่เรานั่งมาก็แบบโอ้โหสบายๆนั่งมานุ่มมากชอบมากๆเลย ชิลแบบไม่ต้องแบบไม่มี ใช่ยูด้าของเราก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีแบบรูปแบบให้คุณเลือกว่าคุณจะใช้งานประเภทไหนมีให้คุณเลือกมากมาย ใช่ นะคะลองไปเลือกชมกันดูนะพี่อังเนอะ ใช่แล้วพี่แป้ง ถึงแล้วนะคะ โอ้โห พี่อังถึงแล้วนะคะ จ๋า ลาสยานาสปาของเราค่ะ หลังจากที่เราออกกำลังกายมากันเหนื่อย ปีน โอ้โห หา ใช่ ไป ใช่ แบบว่าออกใช่กำลังกายกัน ไหน มา อยากมาขัดผิวสปาผ่อนคลายโอ้โหอยากขัดผิวแล้วอ่ะพี่อังมีอะไร จะบอก บ้าง ว่าที่เนี่ยไม่มีแค่ขัด ค่ะ ผิวหรือทำสปา ค่ะ นะจะมีเป็นแบบนวดไทยนวดน้ำมัน ค่ะ แบบนวดเท้าอย่างเงี้ยใครที่ ที่ แบบว่า สำคัญ ชอบนวดที่สำคัญสปานั่นเองน้องอยากสปาน้องอยากสปาไปกันเลยดีกว่าไป เลยค่ะ เนี่ยพี่แป้งวันนี้เนี่ยเราก็มาถึงพัทยากันแล้ ค่ะ ว พี่อัง เนี่ยเดี๋ยวมีพี่เขาบอกว่าจะเป็นทีมงาน ค่ะ พาเราขับรถคันเนี้ยกับ โอ้ ยูด้าลาลาคันเนี้ยไป ค่ะ ออนทัวร์กัน ค่ะ อยากรู้ยังว่าเราจะไปไหน อยากรู้แล้วค่ะ แต่ว่า อ้าว เดี๋ยวเราไปรู้จักรถกันก่อนไหม ได้ค่ะยูด้าลันล่าคันนี้นะคะพี่อัง จ้ะ เป็นรถตุ๊กไฟฟ้า 2 แถวขนาดใหญ่ค่ะ ดี ที่ ยังไง บรรทุกคนได้เยอะมากๆ และที่สำคัญ นั่งสบายปลอดภัยลองไปนั่งกันดูมาพี่อัง ไม่พอนะ ค่ะ เขาบอกว่าตัวเนี้ยสามารถปรับเปลี่ยนได้แบบ ค่ะ ตามอเนกประสงค์เลย ค่ะ แล้วแต่เราด้วยแบบดีไซน์ที่แบบสวยเก๋ ค่ะ นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าตัวเนี้ยใช้เป็นรถพลังงานไฟฟ้า 100% ด้วย โอ้โหสุดยอด ไม่มี มากๆ มล เลย พิษ ไม่มีเสียงรบกวน ค่ะ เลิศนะเลิศ เลิศ เนาะ มากเราไปลองนั่งกันเลยดีกว่าไป ไปค่ะ ไป เอาละค่ะ วันนี้ยูด้าบัดดี้ค่ะ พาเราสองคนมาสนุกสนานกับกิจกรรมกันทั้งวันแล้วค่ะพี่อัง ถูกต้องนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะ Fairtex Sport Club and Hotel พัทยานะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ค่ะ ให้เรามาสนุกสนานกับกิจกรรม ค่ะ ตลอดทั้งวันเลย ค่ะ ใครที่สนใจนะคะรถยูได้นะคะ ติดต่อทางช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วมาพบกันครั้งใหม่นะคะว่ายูด้าบัดดี้จะพาเราสองคนไปไหนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยูด้าบัดดี้ใช้ดีการันตีค่ะ